ตอนที่1หลับสนิทตลอดคืนปิดไฟนอนกันเถอะพี่ ขั้นตอนที่2อพยพนาฬิการถอพยพไปขั้นตอนที่3นั่งกินขนมสบายใจเฉิบขั้นตอนที่4หลบภัยอยู่ในห้องน้ำขั้นตอนที่5เล่น iPad โทรศัพท์ก็ได้นะไอ้ยะขั้นตอนที่6นอนเกาตูดขั้นตอนที่7นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบเราเห็นทำแล้วขั้นตอนที่8เอาหัวหมดหมอนขั้นตอนที่9ปิดทุกอย่างขั้นตอนที่10ขั้นตอนสุดท้ายปกติเป็นยังไงบ้างล่ะคะกับ10 วิธีของเรา ถ้าชอบอย่าไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราครอบครัวกันเป็น